ปลาเหยื่อครับปลาเหยื่อโยนลงไปปุ๊บเหยื่อวิ่งไม่หยุดเลยเขาแหละไม่มีใครอ่ะวันนี้เขาบอกกันคือแรงลมแรงก็ไม่แรงครับอยู่ได้สบายลมเย็นครับไม่มีใครแน่นอนนะลานไปตามสายไปเลยแล้วกันลานตามไปเกี่ยวได้ไหมว่างั้นเลยตามสายไปเลยอุ้ยเว้ยว้าอีช่อนใช่ไหมช่อน